ในวันนี้วัตถุดิบเป็นแกลลอนนะครับเป็นแกลลอนน้ำดื่ม6ลิตรเหลือจากการดื่มแล้วนะครับผมอันนี้เป็นแกลลอนเปล่าคุณภาพยังค่อนข้างดีอยู่เลยนะครับผมเนื้อพลาสติกยังใช้ได้ดีอยู่นะครับผมไม่ช้ำไม่ขุ่นนะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมเนี่ยครับนำมาตัดฉลากออกนะครับผมจะใช้ตรงส่วนของคอแกลลอนด้านบนนะครับมาทำตะกร้ากรองเศษอาหารในซิงค์ล้างจานกันนะครับผมเนี่ยครับผมแล้วก็ตัดตรงส่วนคอครับใช้ส่วนคอครับผมดูความสูงให้มันเหมาะสมกับซิงค์เรานะครับซิงค์สูงก็ตัดสูงซิงค์เตี้ยก็ตัดให้มันเตี้ยหน่อยนะครับผมเนี่ยครับเราใช้ครีมบิดหูออกนะครับเป็นหูหิ้วนะครับผมเนี่ยครับบิดหูหิ้วออกแล้วก็นำปากกาหัวแรงนะครับปากกาหัวแรงปากกีผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วก็เจาะนำมาเจาะเพื่อทำรูระบายน้ำด้านล่างนะครับผมนะครับเจาะให้มันเป็นตะแกรงนะครับผมตะแกรงระบายน้ำนะครับผมนะครับแล้วก็เจาะ2ข้างนะครับเพื่อเข้ามุมฉากกับซิงค์อ่างล้างจานนะครับผมเนี่ยเจาะ2ข้างเพื่อใส่ยางดูดกระจกเป็นยางแวคคัมยางสูญญากาศครับเนี่ยครับผมเป็นยางสูญญากาศนะครับผมนี่ยางสูญญากาศทีนี้เราจะนำมาติด2ข้างนะครับผมเพื่อติดกับซิงค์อ่างล้างจาน2ข้างเพื่อรับน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับผมเนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เราก็ได้ตัวตะกร้ากรองเศษอาหารกันแล้วนะครับผมทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน6ลิตรเป็นแกลลอนพลาสติกซึ่งเป็นแกลลอนน้ำดื่มนะครับจะไม่ได้ใช้งานแล้วทีนี้จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับทำเป็นของใช้ในครัวเรือนครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอน6ลิตรแกลลอนพลาสติกครับผม